ชื่อวายุดาแสนทวีสุขชื่อเล่นชื่อหมูพี่เป็นคนจังหวัดชัยภูมิมาจากจังหวัดชัยภูมิภาคอีสานของประเทศไทยอยู่กรุงเทพอยู่มา30 กว่าปีแล้วมาตั้งแต่อายุ14ไม่ได้ถึงกับย้ายนะเพียงแต่ตอนช่วงนั้นมียายเรามียายอยู่มาอยู่กรุงเทพแล้วก็เขาก็มีอายุแล้วเราก็มาดูแลเขาเพราะเราเป็นในครอบครัวเราเป็นหลานสาวคนเดียวก็จะมีหลานชาย7 คนจากญาติพี่น้องหลายๆคนแต่เราก็เป็นลูกเป็นหลานคนที่เกิดจากลูกยายเป็นคนแรกเป็นหลานคนแรกก็จะเป็นผู้หญิงคนเดียวคนไทยเขาจะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงต้องดูแลผู้ใหญ่เราก็เข้ามาดูแลยายเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนต่อก็มาดูแลยายกับตาที่อยู่กรุงเทพเพราะสมัยก่อนยายกับตาก็มาทำงานที่กรุงเทพเราก็มาเรียนหนังสือเสร็จก็จบก็กลับก็เข้ามาในกรุงเทพไปอยู่จนทุกวันนี้ยังไม่ได้กลับไปอยู่บ้านเลย สมัยก่อนตาเขาก็จะเป็นคนแบบคอยอะไรอะญาติเขาเป็นเจ้าของโรงงานตาเขาก็จะมาดูแลเป็นโรงงานโรงกลึงอะก็จะมาคอยดูแลว่าเป็นเหมือนดูแลความเรียบร้อยให้ญาติเพราะว่าเขาจะคนไทยเขาจะเชื่อถือเฉพาะญาติพี่น้องกันแล้วก็เราจะดูแลให้แล้วก็มาดูแลตากับยายอีกทีโดยที่แบบก็เป็นต่อเนื่องพอตากับยายเสียอยู่กับยาย2 ปีแล้วยายก็เสียก็มาอยู่กับน้า16โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เรียนหนังสือนะก็เลยน้าเขามีอาชีพเป็นแม่บ้านแล้วเขาก็เย็บผ้าอยู่ที่บ้านคือทำกับข้าวอะไรอยู่ที่บ้านนี่แหละคนอยู่ในเมืองอ่ะต้องมีอะไรทำไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้เพราะค่าใช้จ่ายมันสูงแล้วก็มาอยู่กับเขาแล้วก็จะมีความรู้สึกเราเป็นคนไทยที่ขี้เกรงใจเราก็จะเป็นคนที่ว่าอยู่กับเขาอันไหนที่เราทำได้เราก็ทำทั้งที่เราทำไม่ได้แต่เราก็ดูเสร็จเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ยากสำหรับความรู้สึกของคนที่มีความรู้สึกว่าอยู่บ้านเขาเราต้องช่วยเขาทำงานแล้วก็เลยต้องเวลาเขาไม่อยู่บ้านเขาเย็บผ้าอย่างเงี้ยเราก็แอบขึ้นไปเย็บผ้าโดยที่เขาไม่ได้สอนแต่เรามองแล้วว่าเราทำได้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสามารถตรงนี้เราทำได้เราก็ขึ้นไปเราก็ทำเลยแล้วเราก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้จากใครใช้ความรู้สึกแล้วก็วิธีมองว่าเขาทำวิธีไหนคือมันอยู่ในความรู้สึกของเราเองที่ว่าเราต้องช่วยเขาเพราะว่าเราจะอยู่กับเขาเฉยๆไม่ได้ตั้งแต่นั้นมาตัวน้าเองเขาก็ตกใจเพราะว่าเขาไปตลาดเขากลับมาเราทำงานเป็นกองเลยเราเย็บผ้าที่เขาวางไว้อะแล้วคือเขาทำเสร็จเขาทำแล้ววางไว้แล้วเขาไปตลาดแล้วเราก็มองแล้วล่ะว่าตรงนี้เราทำได้เขาไม่อยู่เพราะเราอยู่บ้านดูแลบ้านในคราวอะไรอย่างเงี้ยเราขึ้นไปนั่งเลยชิ้นแรกเราก็ค่อยๆชิ้น2เราก็จะเริ่มโอเคเลยนะเพราะเราเป็นคนความคิดเร็วอ่ะแล้วคิดเร็วทำเร็วแล้วก็ใจมันสู้ไงแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ทำได้เลยไม่ถึง15 นาทีเราทำได้หมดเลยทุกอย่างช่วยได้ต้องช่วยตั้งแต่นั้นมาเขาก็จะให้เราเป็นคนค่อยๆสอนเราว่าเนี่ยอันนี้นะที่เขายังไม่ได้ทำก็ทำให้เขาหน่อยแล้วเขาก็จะไปธุระอะไรเขาก็ไปได้หมดทีนี้เราก็เป็นคนทำพอเราทำได้ไปสักพักนึงเราก็มีความรู้สึกว่าเราทำได้แล้วเราก็ไปทำเป็นบริษัทก็เป็นการเมนต์มันจะเป็นบริษัทโรงงานเย็บผ้าส่งออกไงเราก็ทำ ตอนนั้นก็อายุ16 17เขาก็รับแล้ว
คนไทยเขาทำเขานั่นตั้งแต่เล็กๆไงแล้วก็ทำได้ก็ทำบริษัท ก็อยู่ไปจน พี่หมูชี้ไปอันนู้นเลย นี่แหละ ใช่ อันนั้นคือ อายุ18เอาตอนอายุ18อายุ18เป็นคนตัวเล็กนะ แต่เป็นคนแข็งแกร่งในการทำงานมากเลย อยู่ที่บริษัททำไปเรื่อยๆทำไป8 ปีแล้วก็พัฒนาตัวเอง เพราะเราก็มีความเร็วอ่ะเราคิดเร็วเราสามารถที่จะอันนี้ทำได้หมดให้เราเป็นโฟร์แมนแล้วก็ทำอยู่ที่นั่นก็10 ปีแล้วก็ออกมาแต่งงานแล้วก็ชีวิตก็พูดถึงช่วงแต่งงานแล้วก็ไม่ได้ทำโรงงานเราทำไม่ไหวนะเราก็ต้องออก แล้วอีกอย่างหนึ่งบริษัทเขาย้ายไปอยู่ฉะเชิงเทราอ่ะเราก็ไปไม่ไหวไงเพราะเราท้องไงเราก็ต้องลาออกแล้วก็ทำอะไรดีลูกสาวแล้วก็มีหลาน3 คนนะเป็นหลานลูกของพี่ชายเพราะว่าฐานะอย่างเราอ่ะเราจะไม่มีเงินส่งลูกเรียนคือมองความรู้สึกว่าเราไม่ได้เรียนทำยังไงก็ได้เราลำบากเราเหนื่อยแต่ให้ลูกได้เรียนแล้วลูกเราเรียนดีด้วยพี่หมูมีหนี้ไหมคะมีหนี้เกิดจากอะไรบ้านหลังนี้ใช่ไม่เกิดจากที่ลูกเรียนเพราะว่าช่วงที่ลูกจะจบปีสุดท้ายเราออกจากที่ทำงานแล้วก็รายได้เราไม่มีไงแล้วก็เอาบ้านไปเข้าแบงค์เพื่อทำยังไงก็ได้ให้ลูกจบเราเคยจะขายจริงๆจะขายบ้านหลังนี้ใช่จะขายแล้วให้ลูกเรียนแต่เขาไม่ให้ขายลูกเขาไม่ให้ขายเราก็เลยบอกว่าถ้าไม่ขายเราก็ต้องเป็นหนี้โอเคเขาก็บอกเอาก็ต้องยอมเป็นหนี้แล้วแฟนพี่หมูทำอะไรคะเป็นทำงานบริษัทเพราะช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วก็ตกงานตั้งแต่รอบที่ 2หมายถึงโควิดรอบ 2ก็แปลว่าก่อนหน้านี้ก็คือทำงานแล้วตอนนี้ก็คือแฟนอยู่บ้านแล้วพี่หมูรักอาชีพนี้ไหมคะแรกๆก็ไม่นะแต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นอยู่ในสายเลือดมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ทำแล้วมีความรู้สึกมันกระวนกระวายนะมีวันหยุดไหมคะหยุดไม่ได้หยุดแล้วยังหยุดแล้วนอนไม่เป็นอยู่เฉยไม่เป็นแล้วจะต้องเป็นคนทำนู่นทำนี่ถ้าได้ทำงานมีความสุขมากเลยมันได้คุยกับคนนู้นคนนี้แล้วก็ทำงานเห็นคนเดินมาพี่ทำอันนั้นให้หน่อยเนี่ยต้องการใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกดีใจที่ทำให้เข้าไปแล้วเมื่อวานก็จะมีมาจากลำลูกกานี่ไม่ใช่ใกล้นะที่มาบางกะปิเนี่ยขับรถมาจากลำลูกกาเพื่อมาทำงาน2 ตัวก็มีความรู้สึกว่าเราทำได้เราต้องไปร้อยเข็มทำนู่นทำนี่แล้วก็เย็บเขามาก็ตกใจมากที่เขาแบบเฮ้ยผ้ากองเต็มเลยอ่ะคือเราก็ไม่เข้าใจว่าแต่เรามีความรู้สึกว่าเราต้องอยู่เฉยๆไม่ได้เราต้องทำเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบขี้เกรงใจคนไง